วดหัวตุบๆการมองเห็นแสงวูบวาบอาการไวต่อแสงอ่อนเพลียเรื้อรังนอนไม่หลับโรคไมเกรนสามารถมีอาการเหล่านี้ได้ในขณะที่อาการปวดศีรษะรุนแรงเป็นหนึ่งในประสบการณ์ทั่วไปที่พบมากที่สุดของโรคไมเกรนแต่คำว่าปวดศีรษะไม่ได้สื่อถึงประสบการณ์ที่แท้จริงต่างๆของโรคเพราะไมเกรนเกิดโดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้อาการทั้งสองไม่เหมือนกันและบางคนไม่มีอาการปวดหัวด้วยซ้ำแล้วโรคไมเกรนคืออะไรเกิดอะไรขึ้นในสมองจนทำให้เป็นไมเกรนเพื่อติดตามโรคไมเกรนในทางกายวิภาคเราต้องเริ่มต้นจากวันและชั่วโมงก่อนนำไปสู่การเกิดโรคไมเกรนโดยเรามักได้รับสัญญาณแจ้งเตือนตั้งแต่ความเหนื่อยล้าหรืออารมณ์แปรปรวนจนไปถึงอาการหาวบ่อยๆอาการนอนไม่หลับคลื่นไส้ความไวต่อแสงและเสียงหรือแม้กระทั่งกระหายน้ำเพิ่มขึ้นสัญญาณเตือนเหล่านี้บ่งชี้ไปยังส่วนสมองด้านหนึ่งโดยเฉพาะเรียกว่าไฮโปทาลามัสโดยปกติไฮโปทาลามัสจะควบคุมระบบที่อยู่เบื้องหลังอาการเหล่านี้นั่นคือความสมดุลของฮอร์โมนภายในร่างกายนาฬิกาชีวภาพและกลไกการควบคุมสมดุลน้ำโดยมีการเชื่อมต่อที่กว้างกระจายไปทั่วสมองและมีการเคลื่อนไหวมากกว่าปกติในวันก่อนเกิดโรคไมเกรนสัญญาณเตือนทั่วไปอีกอย่างหนึ่งคืออาการเตือนไมเกรนซึ่งสามารถเกิดในรูปแบบการเปลี่ยนแปลงทางสายตาชั่วคราวรู้สึกเสียวชาๆหรือแม้กระทั่งปัญหาการพูดความรู้สึกเหล่านี้มาจากการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเยื่อหุ้มเซลล์ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการทำงานของสมองและการไหลเวียนของเลือดในสมองเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงหลักแต่มันแพร่กระจายอย่างรวดเร็วบนพื้นผิวของสมองซึ่งทำให้เกิดอาการเตือนต่างกันทั้งนี้ขึ้นอยู่กับส่วนที่ได้รับผลกระทบเช่นถ้าเริ่มจากบริเวณเหนือเปลือกสมองส่วนการมองเห็นมันอาจทำให้เกิดภาพหรือจุดบอดขยายไปทั่วลานสายตาในช่วงที่มีอาการปวดศีรษะเส้นประสาทใบหน้ามีบทบาทสำคัญเส้นประสาทบนใบหน้ามักจะส่งความรู้สึกสัมผัสอุณหภูมิและความรู้สึกอื่นๆจากผิวหน้าไปจนถึงส่วนสำคัญอื่นๆของใบหน้าหนังศีรษะหลอดเลือดบางส่วนและชั้นหุ้มเปลือกสมองเมื่อเริ่มมีอาการเส้นประสาทใบหน้าจะส่งสัญญาณความเจ็บปวดออกไประหว่างเป็นไมเกรนความเจ็บปวดนี้จะทำให้ไวต่อสิ่งกระตุ้นหมายความว่าสิ่งกระตุ้นรับความเจ็บปวดมีเกณฑ์ต่ำลงความรู้สึกที่มักจะไม่มีความเจ็บปวดเช่นการไอการก้มตัวหรือแสงและเสียงอาจกลับกลายทำให้รู้สึกเจ็บปวดได้ไมเกรนเป็นเรื่องทั่วไปที่มีความหลากหลายซึ่งส่งผลกระทบต่อทั้งชีวิตของผู้หญิงมากถึง 33% และผู้ชาย 13%ทว่ายังคงมีอีกมากที่เราไม่รู้เกี่ยวกับพวกเขาเราจะเห็นได้ว่าไมเกรนเป็นโรคผิดปกติทางระบบประสาทซึ่งส่งผลกระทบหลายส่วนของสมองได้แก่ก้านสมองซีกสมองใหญ่และเส้นประสาทในสมองแต่เราไม่รู้แน่ชัดว่าอะไรเป็นตัวกระตุ้นในแต่ละขั้นตอนของการเกิดโรคที่แท้จริงทำไมบางคนถึงเป็นไมเกรนและบางคนไม่เป็นทำไมผู้หญิงจึงเป็นมากกว่าผู้ชายหรือทำไมรูปแบบการเกิดไมเกรนบางครั้งเปลี่ยนพวกเขาไปชั่วชีวิตฮอร์โมนแปรปรวนอาจมีบทบาทบางอย่างต่อสิ่งเหล่านี้ผู้หญิงบางคนมีประสบการณ์ของการเกิดไมเกรนที่ค่อนข้างถี่ลดลงมากหลังวัยหมดประจำเดือนเมื่อฮอร์โมนเพศผันผวนน้อยลงในขณะเดียวกันก่อนวัยหมดประจำเดือนความผันผวนเหล่านี้มีเพิ่มขึ้นและผู้หญิงบางคนก็มีอาการแย่ลงหรือมีอาการปวดหัวแบบอื่นผู้ที่เป็นโรคไมเกรนมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้าโรคตื่นตระหนกโรคการนอนหลับผิดปกติและโรคสโตรกมากกว่าการเจ็บป่วยโรคอื่นๆความสัมพันธ์กับโรคเหล่านี้ค่อนข้างซับซ้อนอาจสะท้อนถึงผลกระทบจากโรคไมเกรนจนทำให้เกิดโรคเหล่านี้และโรคอื่นๆหรือสะท้อนพื้นฐานทางพันธุกรรมที่มีร่วมกันพันธุกรรมนั้นมีบทบาทในเกือบทุกๆด้านยกเว้นบางประการคือไม่มียีนเดี่ยวตัวใดที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคไมเกรนยีนบางตัวคุมเซลล์ประสาทของสมองซึ่งไวต่ออาการตื่นเต้นจากสิ่งเร้าทางสิ่งแวดล้อมและพร้อมส่งสัญญาณความเจ็บปวดเป็นไปได้ว่าเซลล์ประสาทในสมองของคนที่เป็นโรคไมเกรนถูกกระตุ้นได้ง่ายมากขึ้นโดยสิ่งเร้าจากสิ่งแวดล้อมและมีโอกาสค่อนข้างน้อยที่จะหยุดสัญญาณเจ็บปวดนั้นได้ในขณะที่ยังไม่มีวิธีอธิบายแบบง่ายๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับสมองของเราจากความผิดปกติที่ซับซ้อนนี้แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือโรคไมเกรนเป็นมากกว่าอาการปวดศีรษะคุณเคยรู้สึกว่าคุณยังไม่รู้จักร่างกายของตัวเองมากพอหรือไม่สมัครเป็นสมาชิกช่องนี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งนับตั้งแต่ศีรษะล้านไปจนถึงการเติบโตของกล้ามเนื้อและทำไมเราจึงมีเส้นผมเป็นหย่อมๆเช่นนี้คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ